ไม่ใช่ชีวิตจริงของคุณแพรรี่แต่ชีวิตจริงที่เราเห็นของคนไทยในสหรัฐกับสิ่งที่เราเห็นในหนังเหมือนไหมคิดว่าเหมือนนะคะคือส่วนตัวจริงๆไอ้เรื่องพวกเนี้ยก็ไกลตัวแพรเหมือนกันช่วงแรกที่ไปนิวยอร์กอะเราอยากให้ภาษาอังกฤษมันแบบดีขึ้นแบบเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยตั้งใจจะไม่ใช้ภาษาไทยเยอะมันก็ใช้สัญชาตญาณในการแบบว่าเราจะต้องอยู่ให้ได้ต้องสื่อสารกับทุกคนให้ได้อะค่ะ แล้วความแตกต่างระหว่างวงการในไทยกับที่อเมริกามันต่างกันยังไงต่างเยอะมากเลยนะ รู้สึกว่าที่ไทยเรื่องหุ่นเรื่องอะไรเป็นเรื่องใหญ่มากหรือว่าเรื่องอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอไปอยู่อเมริกาไม่มีใครถามอายุเลยเขาสนใจแค่ว่ายูเกิน18หรือยังต้องมีพ่อแม่มาเซ็นเอกสารไหมแล้วถ้าลุกตรงเล่นได้บุคลิกอะไรตรงกับบทก็ได้เลยสวัสดีครับสวัสดีค่ะวันนี้ตื่นเต้นมากนะครับเมื่อวานมีคลิปออกไปเป็นคุณโอจ่าโอ ซึ่งเป็นพระเอกจากหนังเรื่อง The ล่ามโอ้ ล่ามไทย The ล่าม Who are you? พี่ชื่อระดาวันนะคะเป็นล่ามสารไว้ใจให้พี่เป็นล่ามให้คุณนะคะเดี๋ยวพี่จะแปลทุกอย่างให้คุณฟังนะคะคุณจะได้เข้าใจทุกคนแล้วทุกคนก็จะได้เข้าใจคุณค่ะพี่เป็นคนแรกเลยนะที่หนูคุยด้วยแล้วรู้เรื่องพี่ใจพูดภาษาไทยได้ไหมขอทนายคนไทยได้ไหมคะ Can I have a Thai lawyer? I don't think so. โอ้มันบังคับให้ฉันนอนกับแขกเขาจะให้หนูมาทำงานร้านนวดไทยหนูไม่ได้มาทำอะไรแบบนี้ต้องไปจับพวกมันสิไม่ใช่มาจับหนู ทุกคนโอเคไหม เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างครับ พุทธังสรนังคัจฉามิ ล่ามเฉยล่ามหรือล่ามไทยภาษาอังกฤษ The Thai Interpreter แล้ววันนี้มีคนที่ยิ่งดังกว่านั้นอีกเนื่องจากว่าเป็น The Interpreter เป็นล่ามเองคุณแพรรี่นะครับช่วยแนะนำตัวนิดนึงได้ไหมครับ ๆค่ะแพรรี่นะคะสกุลการพิภพมงคลค่ะรับบทเป็นระดาวันในหนังเรื่องล่ามค่ะแล้วคุณแพรรี่เป็นคนไทยนะ คนไทยค่ะแต่ไม่ได้อยู่ไทย ไม่ได้อยู่ไทยค่ะแล้วเรื่องล่ามเราคุยเรื่องหนังก่อน เนื่องจากว่าวันนี้ออกในโรงหนังแบบทั่วไทยใช่ไหมครับ ใช่แล้วค่ะก็หนังเรื่องล่ามนะคะเข้าโรงวันนี้แล้ว official เลยวันแม่เลยก็ชวนแม่ชวนครอบครัวมาดูได้นะคะอยากให้ทุกคนมาดูเพราะว่าจะได้เข้าใจอาชีพหนึ่งที่มักจะถูกมองข้ามแต่จริงๆแล้วมีความสำคัญมากแล้วก็มีความยากในการทำงานมากๆค่ะแล้วซึ่งเรื่องนั้นจริงๆโดนใจหลายเรื่องหลายประเด็นในหนังเรื่องนั้นหนึ่งชีวิตของคนไทยที่อยู่สหรัฐอเมริกา คิดว่ามันต่างกันนิดนึงอาจจะมีบางอย่างคล้ายกันกับคนไทยที่อยู่ออสเตรเลียซึ่งผมเป็นคนออสเตรเลียแต่เรื่องขาไข่มนุษย์กับอีกหลายเรื่องนะครับชีวิตจริงไม่ใช่ชีวิตจริงของคุณแพรรี่แต่ชีวิตจริงที่เราเห็นของคนไทยในสหรัฐกับสิ่งที่เราเห็นในหนังเหมือนไหม คิดว่าเหมือนนะคะคือส่วนตัวจริงๆไอ้เรื่องพวกเนี้ยก็ไกลตัวแพรเหมือนกันแต่ว่าพอได้มาเล่นเรื่องนี้แล้วก็ได้มาต้องตอนทำการบ้านก็ต้องอ่านข่าวอ่านอะไรที่มันสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นก่อนที่พี่เอจะเอามาดัดแปลงให้เป็นเรื่องนี้อะค่ะเราก็เลยแบบเฮ้ยมันเป็นการเปิดโลกเราเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเราระหว่างที่เราใช้ชีวิตอยู่ของเราอะตามปกติมันมีเรื่องแย่ๆเรื่องโหดร้ายเหล่านี้เกิดขึ้นตลอดเวลาโดยที่เราแบบอาจจะลืมไปว่ามันมีอยู่จริงแล้วมันเกิดขึ้นจริงอะค่ะแล้วที่อยู่สหรัฐอเมริกาทุกวันนี้ก็อยู่เมืองไหนตอนนี้อยู่ลอสแอนเจลิสค่ะอยู่ลอสแอนเจลิสไม่ได้อยู่นิวยอร์กแล้วไม่ได้อยู่นิวยอร์กแล้วโอเคก็อยู่สหรัฐไม่กี่ปีนะ รวมแล้วประมาณ11ปีกว่าๆค่ะเคยอยู่นิวยอร์กประมาณ7-8ปีกลับมาไทยประมาณ3ปีแล้วก็ตอนนี้อยู่ LA มา4ปีค่ะก็นิวยอร์กเป็น East Coast เป็นตะวันออก ใช่ LA แล้ว เป็น West Coast ชอบที่ไหนมากกว่ากัน โอ้จริงๆแอบคิดถึงนิวยอร์กเพราะว่าเราไม่ขับรถ นิวยอร์กมันเดินทางง่ายแล้วก็อะไรอะแต่จริงๆคือตอนที่ไปนิวยอร์กอะเราเด็กกว่านี้มากเลยอะเรารู้สึกว่าเอเนอร์จีของที่นั่นหรือคนที่นั่นมันแบบมันเข้ากับเราตอนนั้นแต่ตอนนี้ตอบไม่ได้เพราะไม่ได้กลับไปนานแล้ว รู้ไหมเวลาไปนิวยอร์กรู้สึก at home มากรู้สึกเหมือนกรุงเทพบางอย่าง
แน่นอนเป็น ใช่ เมืองที่ยิ่งใหญ่ แต่เวลาเดินอาจจะเหมือนกรุงเทพบางอย่าง อาจจะสกปรกกว่า กรุงเทพด้วยซ้ อืม ำนิวยอร์กแต่ชอบนิวยอร์กนะ ใช่ ผมเป็นนักแจ๊สก็มีแจ๊สบาร์อะไรอย่างเงี้ยมันดีมาก แต่ West Coast อากาศอาจจะดีกว่า ใช่มีหลายซีซันมากกว่า มีแดดมีเย็นแต่ไม่หนาวเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครับแล้วถ้าอยู่ที่นั่น เพื่อนเป็นคนไทยหรือเป็นต่างชาติหรือยังไง เพื่อนเป็นต่างชาติเยอะกว่า คือเอาเป็นว่าก่อนเล่นหนังเรื่องนี้แล้วกันนะคะ คือไม่ค่อยได้เข้ามาทำอะไรกับไทยคอมมูนิตี้เท่าไหร่ ครับ เหมือนช่วงแรกที่ไปนิวยอร์กอะเราอยากให้ภาษาอังกฤษมันแบบดีขึ้นแบบเร็วๆอะไรเงี้ย เราก็เลยตั้งใจจะไม่ใช้ภาษาไทยเยอะ ก็เลยมีแต่เพื่อนฝรั่ง แล้วก็แบบโยนตัวเองเข้าไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่มีแต่ฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็ใช้สัญชาตญาณในการแบบว่าเราจะต้องอยู่ให้ได้ ต้องสื่อสารกับทุกคนให้ได้ค่ะ มีช่วงหนึ่งที่แบบภาษาไทยแบบเริ่มแกว่งๆเลยอะเพราะว่าไม่ได้ใช้เยอะ อยากรู้นะ ที่ไปผมไม่ได้ไปกับครอบครัวใช่ไหมครับ ค่ะ ก็ไปคนเดียว ไปคนเดียว แล้วหนึ่งรู้สึกยังไงเวลาตัดสินใจไป แล้วหาที่อยู่ที่พักอะไรทุกอย่างถ้าต้องทำเองทำยังไงเนาะ อืมตอนแรกอะคือมีลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งเขาอยู่ในนิวเจอร์ซีย์ ครับ ก็เราก็ไปอยู่กับเขาก่อน แล้วตอนนั้นเหมือนคุณแม่มีประชุมหรือมีอะไรสักอย่างในอเมริกา แล้วเขาก็แบบไปด้วยกันไหมเรียนจบแล้วมีเวลาว่างละครเวทีก็เล่นเสร็จแล้วแบบไปด้วยกัน ก็เลยลองไปแล้วก็สำหรับเรามันจะง่ายกว่าหลาย ๆ คนนิดนึงตรงที่เราเกิดที่นั่นเรามี citizenship ครับ ก็คิดจะไปก็ซื้อตั๋วเราไปเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้อง worry เรื่องวีซ่าอะค่ะ เราก็ไปแล้วก็คิดว่าก็ลองออดิชั่นงานนู่นนี่ดูงานเต้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเราได้แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบไม่มีใครมองว่าความไม่ผอมหรือไม่ตรงค่านิยมเป็นปัญหาขนาดนั้นเรารู้สึกแบบเราอยู่ผิดที่มาตลอดหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจากที่จะอยู่แค่แบบไม่กี่เดือนกลายเป็น 6-7 ปี 8 ปีไปเลยในนิวยอร์ก แล้วมีจุดไหนบ้างไหมที่คิดถึงจากเมืองไทย คิดถึงเมืองไทยใช่ไหม ส่วนใหญ่จะคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เขาอยู่แถวไหน อยู่กรุงเทพ อยู่กรุงเทพค่ะ แล้วดั้งเดิมเป็นคุณแพรรี่เป็นคนกรุง เป็น เท คน พ กรุงเทพ ยังไงเรื่องอาหารไทยอะไรก็ยังกินที่โน่นไหมหรือกิน ตอนเนี้ยกินตอนอยู่ LA อะกินรู้สึกว่ามีความคิดถึงอาหารไทยมากกว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนที่ไปนิวยอร์กเราเด็กกว่านี้แล้วเรายังมีความแบบตื่นเต้นช่วงประมาณแบบ 3-4 ปีแรกยังแบบไม่คิดถึงบ้านเท่าไหร่ยังแบบเฮ้ยโอ้โหแบบ opportunities แบบเยอะมากเลยสำหรับคนแบบเราหุ่นแบบเราผิวสีแบบเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ภาษาแสดงภาษามันเก่งอยู่แล้ว ชอบภาษาอังกฤษมาตลอดอยู่แล้วกัน ค เป็ รั น บ วิชาที่ชอบ แต่ว่าตอนไปใหม่ๆก็ออกเสียงผิดเยอะนะ แต่ว่าเราเรียนจากการที่พูดผิดไปเลยแล้วให้ฝรั่งพูดว่าอันนี้ออกเสียงนี้ต่างหากอะไรอย่างเงี้ย เคยต้องใช้ล่ามไหมหรือ ยังไม่เคย ไม่เคย แต่คิดว่าถ้ามีเรื่องอะไรที่มันต้องใช้ศัพท์เฉพาะคิดว่าต้องใช้ค่ะ เพราะเราคิดไม่ทัน เราพูดถึงเรื่องล่ามจริงๆเรื่องมันน่าสนใจไม่รู้จะเล่าถึงไหน แต่เอาเป็นว่ามีผู้หญิงโดนหลอกไปอยู่ที่เมืองที่สหรัฐที่อเมริกา อือหือ เขาคิดว่าเขาจะเปิดสปาอยู่ดีๆเหมือนไม่ใช่เป็นทักให้มนุษย์ให้มันจบตรงนั้น ไปดูหนังเรื่องเต็มๆจะได้รู้เรื่องที่เรียนรู้หน้าที่ของล่าม การทำงานเป็นล่าม เราเรียนอะไรมาบ้าง ในฐานะที่เราต้องรับบทแบบ ต้อง นี้ portray นี้ใช่ไหม ก็จริงๆ ตอนที่ได้บทอะเหลือเวลาน้อยมากเลยค่ะ เหมือนเขาใช้เวลาตัดสินใจนานนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็ที่ทำมากที่สุดคือคุยกับพี่เอเนี่ยแหละ เพราะเราต้องเล่นเป็นเขาเราก็ information ยิ่งเยอะยิ่งดีเกี่ยวกับเขาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็เป็นล่ามมา30 ปีอะเราก็โชคดีไม่ต้องไปหาอะไรเอง ก็ถามเขาได้เลย แล้วก็จริงๆ เดี๋ยวนี้โชคดีที่มีโซเชียลมีเดียเพราะว่ามีล่ามหลายวัยเลยที่แบบว่ามาลงวิดีโอไว้ว่าวันนี้นะไปทำงานแบบวันนี้เป็นแบบแปลทีหลังหรือวันนี้ต้องไปพูดบนเวทีวันนี้อยู่ในตู้อะไรเงี้ยเราก็ไปไถดูทั้ง TikTok ทั้ง Instagram คือช่วยได้มากอะ ได้ไป ช่วย เจ มาก อ จริง ไหมได้ไปเจอแบบเช่นแบบตู้ล่ามไปเจอตัวจริงไหม ไม่เจอเหมือนเหลือเวลาไม่พอค่ะที่ไปทำอีกอย่างคือไปศาลแต่ว่ามีเวลาไปวันเดียวแล้วก็หาเรียกว่าอะไรหาเคสที่มันมีการใช้ล่ามไม่ได้ แต่ว่าก็ต้องเข้าไปนั่งจะได้แบบชินกับบรรยากาศว่าแบบขั้นตอนมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริง
ทำงานเป็นล่ามบางทีมันเศร้ามากอืมเคยทำเราก็ต้องรับคนเวลาเข้าคุก อืม ต้องต้อนรับบางทีนะเราเห็นที่ออสเตรเลียเป็นเด็กด้วยนะเขาอายุไม่ถึง18แล้วเป็นโหมันโหดร้าย แต่เราต้องห้ามใช้อิโมชัน อืม ซึ่งมันยากมาก จะบอกว่าไม่สปอยละกันแต่มีซีนอยู่ซีนหนึ่งที่ต้องแปลอะไรที่มันแบบค่อนข้างบีบหัวใจเรา อืม คือแล้วอันนี้คือยังไม่ได้ถ่ายด้วยแบบไปถึงแต่งหน้ายังไม่เสร็จเลยแล้วเขาเรียกมาซ้อมบล็อกกิ้งเราก็แบบว่าแค่พูดบทนิดหน่อย แล้วด้วยบรรยากาศหรืออะไรต่างๆ มันแบบมันจิกมาก เราแบบว่า พอเสร็จซีนนั้นก็คือเดินหนีไปเลยเป็นที่มายืนร้องไห้อยู่คนเดียว เออ ไม่บอกว่าซีนอะไรไม่บอกว่าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวจะสปอยแต่ว่า ต้องไปดู ตอนนี้คือแบบเข้าใจล่ามเลยอ่ะ แล้วทุกวันนี้ถ้าอยู่ที่นู่นก็ทำเป็น acting เต็มๆใช่ไหมครับ ก็เต็มเท่าที่จะเต็มได้ เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่เป็นไปอยู่ LA หรือไปที่ไหนเพื่อไปเป็นนักแสดง ครับ อะค่ะเขาก็จะต้องมี side job อะเพื่อให้อยู่ได้ แล้วก็ต้องแบบ flexible เพียงพอที่จะมีเวลามา audition ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วความแตกต่างระหว่างวงการในไทยกับที่อเมริกา มันต่างกันยังไง ต่างเยอะมากเลยนะ รู้สึกว่าที่ไทยเรื่องหุ่นเรื่องอะไรเป็นเรื่องใหญ่มาก หรือว่าเรื่องอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนคนไทยไม่อยาก invest ไม่อยากลงทุนกับนักแสดงที่แบบอายุเกิน20หน่อยๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม เขาก็อยากแบบดันคนตั้งแต่เด็กจะได้อยู่นานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอออดิชั่นที่ไทยจะมักจะถูกถามอายุจริง ซึ่งเราชินแล้วล่ะเพราะเราออดิชั่นที่ไทยมาก่อน แต่ว่าพอไปอยู่อเมริกาไม่มีใครถามอายุเลยเขาสนใจแค่ว่ายูเกิน18หรือยังต้องมีพ่อแม่มาเซ็นเอกสารไหม แล้วถ้าลุกตรงเล่นได้บุคลิกอะไรตรงกับบทก็ได้เลยอะไรเงี้ย อืมก็ถือว่าอาจจะแสกว่า ใช่แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย อนาคตหรือโอกาสของเรามันไม่มีวันหมดอายุอะ ในขณะที่ที่นี่จะรู้สึกเหมือนแบบ am I expiring เหมือนแบบฉันจะหมดอายุในการทำงานหรือยังอะไรเงี้ย แต่จริง ๆ ที่นู่นก็เห็นคนยังเล่นอยู่จนแบบวัย90ก็ยังมีอยู่นะ ใช่ใช่ ยังทำได้ อืม ดีมากก็ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ที่ได้มาสัมภาษณ์วันนี้ เราหวังว่าหนังเรื่องนี้ได้ประสบความสำเร็จนะครับซึ่งเป็นหนังไทยอยู่อเมริกาแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคนไทยทำใช่ไหมครับ ใช่หัวใจของหนังเป็นของคนไทยค่ะ เป็นหัวใจของคนไทย ก็คนไทยไปสนับสนุนด้วย ที่โรงหนังก็เข้าวันที่ 12 ซึ่งเป็นวันนี้ ใช่แล้ววันแม่เลยเข้าทาง SF แล้วก็ Major Cineplex ค่ะ โอเค ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดี